นี่ตลกดีนะอาจารย์ต้องนี่เห็นหน้าแล้วตลกละ So that was a lot of fun. I didn't understand most of it. อาจารย์ไม่เข้าใจนะครับว่าอาจารย์เขาพยายาม But I think I caught the spirit. แต่ว่ารับรู้ได้ถึงความสนุกสนานนะครับในบรรยากาศนะ Gabriel was helping me to understand a little. It was great. อาจารย์ก็บอกว่าช่วยอาจารย์ว่าอย่าลืมถวายเพื่อลิฟต์ด้วย Good fun. Good fun. Thai people like having fun. คนไทยเรามีฟันเยอะคนไทยเราชอบสนุกสนาน That's great. So we have still working on the. Let's see if I can find my place here, and we will continue. Any questions up to this point? มีคำถามไหมครับเรามาถึงช่วงนี้แล้วมีคำถามไหมนักเรียนที่ดีจะต้องมีคำถามนะครับก็แสดงว่าเขาสนใจเรียนแล้วเขาก็เข้าใจนะครับแล้วก็เรียนได้เอาใจใส่มีไหมครับคำถามแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะจบแล้วนะลิฟต์นี่ยังไม่เอานะเอาคำถามที่เรียนSo we'll be talking on the next point on your notes there, the knowing your mentee. ในโน้ตของเรานะครับในที่ให้ไว้นี่ก็คือรู้จักนะครับน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเรา And we just finished talking about being self-aware as a mentor, knowing who you are. เราเพิ่งจะได้พูดกันไปเกี่ยวกับว่าพี่เลี้ยงจะต้องตระหนักและรู้ว่าตัวเองเป็นใคร And so you know what you can offer and what you can bring into the mentoring relationship. หน้า9นะครับหน้าที่9เราจะได้รู้ว่าเราจะให้อะไรแก่ผู้ที่เราจะสร้างชีวิตของเขาแล้วก็จะนำเขาไปถึงไหนไปยังไง And now we want to turn our focus to the mentee. ต่อไปเราก็จะได้มาดูนะครับนิดนึงว่าน้องเลี้ยงหรือว่าผู้ที่เราจะสร้างเขาเนี่ยเป็นใครยังไง And so in order to understand the mentee, it's good for us to know the mentee's story and their journey. เพื่อที่จะทำให้เรารู้จักน้องเลี้ยงหรือผู้ที่เราจะสร้างชีวิตเขาให้มากขึ้นเราจะต้องรู้จักประวัติชีวิตของเขาแล้วก็พวกเขามาถึงจุดที่เขาเป็นอยู่ตรงเนี้ยชีวิตการเดินทางของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง And I'd like to frame it in terms of their past, present, and future. พยายามจะนะครับตีกรอบมานะครับให้อยู่ในบริบทของอดีตของน้องเลี้ยงปัจจุบันของเขาและอนาคตของเขา From where they came, where they are now, and to where they are headed. ก็เราจะดูว่าพวกเขามาจากไหนพวกเขากำลังอยู่จุดไหนเวลานี้และพวกเขากำลังจะไปถึงที่ไหน So one of the things that we need to do as mentors is to understand the story, listen to the story of the mentee. Just like as a leader needs to listen to the people they are leading, so the mentor needs to listen to the story of the mentee. พี่เลี้ยงจะต้องรู้แล้วก็ทำได้อย่างค่อนข้างดีคือว่าเราจะต้องฟังดีๆนะครับถึงเรื่องราวของผู้ที่เราจะสร้างชีวิตของเขาเนี่ยว่าเบื้องหลังชีวิตเรื่องราวของเขาเป็นยังไงบ้างต้องรู้จักเขาด้วยการฟังให้มันต้องเริ่มด้วยภาพนี้ก่อนถึงจะถูกต้อง So the previous slide, yeah, there. From where they came, พวกเขามาจากไหน where they are now, พวกเขาอยู่ตรงไหนขณะนี้ and where they are heading. แล้วก็พวกเขาจะมุ่งหน้าไปทางไหน So another way to look at it, and I put it in a graphic form, what was. ก็เป็นภาพให้เราเห็นนะครับก็คือว่า And this is, and เมื่อก่อนเป็นยังไง I got this idea from Robert Clinton, and I adapted it to do the mentoring model. อันนี้ก็ประยุกต์มาจาก
ปรับใช้มาจากการนำเสนอของดร.โรเบิร์ต คลินตันนะครับ In his book, The Making of a Leader, Robert Clinton talks about various stages of the life of a leader. ในหนังสือชื่อเรื่องการสร้างสาวกหรือการสร้างผู้นำเนี่ยดร.โรเบิร์ต คลินตันเนี่ยได้แบ่งชีวิตของคนไว้นะครับเป็นช่วงๆ If we're going to understand the mentee, we need to pay attention to God's work in their life. ถ้าเราอยากจะเข้าใจนะครับน้องเลี้ยงฝ่ายใหญ่ของเราจะต้องรู้ถึงอดีตซึ่งพระเจ้าได้ฟูมฟักหรือว่าหล่อเลี้ยงนะครับชีวิตของพวกเขามาอย่างไร And the best way to understand that is to hear their story. วิธีที่เราทั้งหลายจะได้เข้าใจถึงแบ็คกราวด์ชีวิตของน้องเลี้ยงของเราก็วิธีที่สุดก็คือว่าฟัง One of the first things I do when I begin to engage a mentee is I want to hear their testimony how they came to the Lord. หนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะฟังจากนะครับคนที่เป็นน้องเลี้ยงก็คือว่าผมอยากจะฟังว่าพวกเขามาถึงความรอดหรือความเป็นคริสเตียนอย่างไรนี่คือสิ่งที่ผมอยากฟัง I want to hear what their life was like before they came to the Lord. ผมอยากจะได้รู้จักและก็ได้ยินว่าเรื่องราวชีวิตเขาก่อนหน้าที่จะมาเชื่อพระเจ้ามันเป็นยังไง I want to hear about their family background. อยากจะรู้จักนะครับพื้นเพเกี่ยวกับทางด้านครอบครัวของพวกเขา So in other words, we want to know about the life story of the mentee. พูดง่ายๆคือว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตนะครับของน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ And then in particular, we want to pay attention to the defining moments. In every story, in every life story, there are defining moments, significant, important moments in the life of an individual. ก็ในการฟังเรื่องราวชีวิตคนเนี่ยมันจะมีจุดบางจุดที่เป็นจุดพลิกผันหรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าจุดที่สำคัญนะซึ่งเหมือนเป็นไฮไลท์นะครับในชีวิตของคนคนนั้นเหตุการณ์บางอย่างนะครับในชีวิตของเขา And who are the significant people? แล้วก็ใครเป็นบุคคลสำคัญในอดีตนะฮะที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชีวิตของน้องเลี้ยงบางอย่าง It might be a significant person who had a bad influence on them, or it might be a significant person who had a good influence on them. บุคคลที่อาจจะมีความสำคัญทั้งในด้านบวกและด้านลบต่อชีวิตของน้องเลี้ยงของเรา All of these things become part of the story. ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้นะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเบื้องหลังของน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ You don't necessarily find this all out in one sitting, but over a few times of meeting in different opportunities, you slowly put together the story. ก็จะรู้เรื่องราวทั้งหมดคงจะไม่สามารถทำได้ในการพบปะด้วยกันเพียงครั้งเดียวหรือครั้งแรกมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปและค่อยๆรับรู้นะครับจากเขามากขึ้นและมากขึ้น And then you move to help the mentee understand who they are themselves. Sometimes they are not aware, but you help them, you ask them the questions so they answer and get an understanding of who they are. แล้วก็มาถึงจุดณปัจจุบันนี้นะครับพี่เลี้ยงก็จะต้องพยายามช่วยให้เขาได้รู้จักและตระหนักว่าเขาเป็นใครณเวลานี้ณจุดนี้ที่เรากำลังจะสร้างเขาเนี่ย And an important part of that is helping them to understand their position in Christ. และส่วนที่สำคัญที่ต้องช่วยให้น้องเลี้ยงได้รู้จักตัวเขาเองก็คือว่าพวกตัวเขาเป็นใครในพระเยซูคริสต์ณเวลานี้ Now we're talking about Christian ministry mentoring here. ตอนนี้เรายังพูดถึงการเลี้ยงดูและสร้างชีวิตในบริบทของคริสเตียน And so it's important that we understand the spiritual underpinnings of their life. ก็เราจะต้องมีความเข้าใจนะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับมีส่วนทำงานอย่างไรบ้างในชีวิตของน้องเลี้ยงของเรา And we help them to understand what are their limitations, what are their temptations. แล้วก็ต้องช่วยเขาให้เข้าใจถึงความจำกัดบางประการในชีวิตของพวกเขานะครับแล้วก็การทดสอบนะครับในชีวิตของพวกเขา And also their giftedness set. ในเดียวกันก็นะครับให้เขาตระหนักและรับรู้ถึงของประทานที่เขามีอยู่นะครับผมว่าอาจารย์ขึ้นมาลองเป็นเล็กๆเลย In terms of the giftedness set, เอาคิดตานี้ไปเดี๋ยวเตะในเรื่องของประธานนะฮะของน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ I follow Robert Clinton's concept of natural abilities. ก็
แนวคิดของอาจารย์โรเบิร์ต คลินตันเนี่ยของประธานก็จะมีอยู่สองด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือของประธานซึ่งมีตามธรรมชาติ and then acquired skills แล้วก็จะเป็นของประธานที่จำเป็นจะต้องที่ขอมานะครับที่แสวงหานะครับหามาได้ and spiritual gifts อันนี้คือมาเรียนรู้เอาทีหลังอันนี้มีตั้งแต่เกิดนะธรรมชาติที่มาเรียนรู้แสวงหาการทีหลังแต่อันนี้คือของประธานฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าสุดประทานให้ so these together are the giftedness set อันนี้เรียกเป็นเซตของกิฟต์นะครับก็คือว่าเราอาจจะมี2-3 อย่างเป็นชุดของประธานเรียกกิฟต์เซตนะครับ The reason we would say giftedness set because it all comes from God ก็ของประธานชุดของประธานเนี่ยเราพูดว่าของประธานเป็นชุดเพราะว่าทุกสิ่งนี้จริงๆไม่ว่าธรรมชาติหรือฝ่ายวิญญาณมาจากพระเจ้าหมด So where did you get your natural abilities เรามีของประธานตามธรรมชาติเนี่ยเราได้มาจากไหน Where do natural abilities come from เราได้ของประธานตามธรรมชาติ How does it come to you How does it come to your mentee ครับมาจากเราเองของเรารับมาจากไหนน้องเรียนเราได้รับมาจากไหนไม่ตามธรรมชาติตอนเกิด บางคนเกิดมาร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะเนี่ยเสียงเพราะเลยอย่างเงี้ยได้มาจากไหน พ่อแม่ พ่อแม่ก่อน from parents From the parents right เอาพ่อแม่ก่อนนะคือมาจากพ่อแม่พ่อมาถ่ายทอด DNA ถ่ายทอดหลอดเสียงเส้นเสียงมาบางคนร้องเองก็ไม่เพราะนะนั่นก็เป็นของทาง That's the DNA มาจาก DNA So where did your parents come from พ่อแม่เรามาจากไหนมาจากพ่อแม่ของพ่อแม่ their parents From their parents And where did they come from their parents Yeah. So if we go back far enough ถ้าเราย้อนกลับไปนานพอและมากพอ we come to Adam and Eve แล้วก็ไปถึงวิญญาณตายายคนแรกคืออาดัมกับอีฟ Yeah. And where did Adam and Eve come from อีฟมาจากไหน อาดัม From God มาจากพระเจ้า Yeah. So our natural abilities come from God ดังนั้นก็มาจากพ่อแม่แต่ถ้าจะพูดถึงคำที่ไม่มีใครสามารถเถียงได้ต่อไปก็คือมาจากพระเจ้า I know it's a long path เรารู้ว่ามันเป็นนะต้องย้อนกลับไปนานและไกลมาก But you go far enough ถ้าไปไกลจนเท่าที่จะไกลได้แล้วก็เราก็จะเจอวันสุดท้ายก็คือเจอพระเจ้า And the Bible tells us in Psalm 139 God knew us from the womb นะสดีบทที่139บอกว่าพระเจ้ารู้จักเราตั้งแต่เรานะครับอยู่ในครรภ์ของมารดา Then acquired skills ของประธานนะครับที่เราหามาได้คือเราไปเรียนรู้มา Those are the things we get from our life experience, growing up as a child, going to school, life and work experience. มีความสามารถบางอย่างที่เราได้รับมานะครับผ่านประสบการณ์การเติบโตของเราการเรียนหนังสือเข้าไปในเรียนหนังสือศึกษาความรู้เราก็อาจจะได้ความสามารถบางประการเป็นของทางบางประการมาอยู่กับตัวของเราได้ Remember the first day we talked about is a leader born or is leadership learned? จำได้ไหมครับในวันแรกที่เราได้คุยกันก็คือว่าเราคิดว่านะครับผู้นำเนี่ยมีความเก่งเนี่ยเขาเกิดมาเก่งมาตั้งแต่เกิดหรือว่ามันเก่งมาทีหลัง So some of that comes from natural ability and some of that comes from acquired อั skills. นนี้คือตั้งแต่เกิดเดือนนี้นะส่วนอันนี้ก็คือมาศึกษาหาความรู้มาฝึกฝนมาแสวงหาทีหลัง Now the acquired skills, I also believe that comes from God because God is the one. The Bible says all the days of my life have been written in your book before one of them happened. ก็อาจารย์ก็ยังเชื่อว่าแม้เราจะแสวงหาด้วยการเรียนรู้ศึกษาผู้เด็กแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าเพราะในพระคัมภีร์บอกว่านะครับพระคัมภีร์บอกว่าแม้แต่นะครับชีวิตของข้าพระองค์ก็ถูกเขียนไว้ในตำรับของพระองค์ก่อนหน้านี้แล้วตอนที่ยังไม่มีเรา
So there's the sovereignty of God in the natural abilities and acquired skills. ฉะนั้นจึงมีอธิปไตยอันสูงสุดของพระเจ้าในการควบคุมอยู่ในการเหนือบรรดาทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะมีขึ้นจะเป็นขึ้นนะครับสำหรับชีวิตของเรา And the spiritual gifts, of course, come from the Holy Spirit. อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามาจากพระเจ้าแน่นอนเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ประทานให้ So it's a giftedness set. อันนี้ก็คือเป็นเซตของประทานซึ่งพวกเรานะแต่ละคนทั้งพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงมี And everyone's giftedness set looks a little bit different. อันนี้ของชุดของประธานเนี่ยในแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง And so you work with your mentee to help them discover their giftedness set. ซึ่งเราเนี่ยซึ่งเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะทำงานกับน้องเลี้ยงของเราเพื่อจะช่วยเขาค้นพบว่าเขามีชุดของประธานอะไรบ้างนะครับในชีวิตของพวกเขา So we looked at what was, what is, แล้วเราจึงต้องดูถึงนะประเด็นที่เขาเป็นมาแล้วก็สิ่งที่เขาเป็นอยู่ในขณะนี้ and now the mentoring starts. นะครับแล้วเริ่มจากจุดนี้แหละนะที่การสร้างชีวิตของกันและกันเนี่ย Because we're looking to what will be. เพราะว่าเรากำลังจะมองถึงสิ่งที่นะครับจะเป็นนะครับในอนาคต The mentor enters and influences starts right here. นั้นตรงลูกศรลูกศรใช่ไหมที่สองที่มันจางๆหน่อยเนี่ยครับการเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณในการสร้างชีวิตเริ่มตรงจุดนั้น and moves the mentee towards the divine purpose. เราก็จะนะครับช่วยนะครับผลักดันให้ลูกไม่ใช่ลูกแก่น้องเลี้ยงของเราเนี่ยไปถึงภาพประสงค์อันของพระเจ้าที่มีสำหรับthere's the growth in character. ก็จะมีการเติบโตขึ้นในชีวิตภายใน We saw that also in the leadership model. แล้วก็ Servant leadership เราก็ model. จะเห็นว่าอันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับลักษณะชีวิตของการเป็นผู้นำด้วยเช่นเดียวกันคือชีวิตภายในที่ซื่อสัตย์ถูกต้อง and increase in competency or skills. แล้วก็พัฒนาเขานะครับให้เพิ่มพูนขึ้นมีความสามารถนะครับมากขึ้น Moving towards what they will one day leave behind, their legacy. ก็นำเขาไปนะครับจนถึงจุดที่สูงสุดที่เขาเป็นอยู่นะแล้วก็วันหนึ่งเขาก็จะบรรลุถึงความเป็นเลิศนะครับทุกอย่างที่เขาจะต้องไป So once you have this story and a sense of where God is moving them, เมื่อพี่เลี้ยงเนี่ยมีความตระหนักและเข้าใจถึงว่าพระเจ้าจะทรงนำน้องเลี้ยงของเราเนี่ยจะไปให้ถึงตรงจุดไหนแล้ว then you begin to look at the mentee's learning needs. เราก็จะเริ่มมามองถึงว่าน้องเลี้ยงเนี่ยควรจะจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับในสิ่งใดบ้าง Now usually the learning needs show up before you even understood this story back here. จริงๆแล้วนะครับการเรียนรู้สิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้เนี่ยมันจะปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับแม้กระทั่งก่อนที่เราจะรู้เรื่องราวทั้งหมดนะที่เป็นเบื้องหลังชีวิตของเขา But the driving thing in the mentoring relationship is the mentee needs to learn something. ก็คือว่าสิ่งที่มันผลักดันให้เกิดการสร้างชีวิตกันและกันเนี่ยก็คือความปรารถนาอย่างแรงกล้าในชีวิตของผู้ที่อยากจะเรียนรู้หรือว่านะน้องเลี้ยงเนี่ยมันปรากฏให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไร But as you move them towards what they think they need to learn, you learn their story, and then you can also discover things that you think they need to learn. ดังนั้นขณะที่เรากำลังสอนเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราก็คิดว่าเขาคงอยากจะเรียนแบบนี้นะครับแต่ขณะที่เรียนสอนไปเรื่อยๆเนี่ยเราเองก็จะเริ่มรู้เหมือนกันว่าเขาควรจะเรียนอะไรด้วยเหมือนกัน So the learning needs are a combination of what the mentee believes they need, and also what the mentor, as the guide, has discerned also what they need. ดังนั้นสิ่งที่จะเรียนรู้กันในการเรียนการสอนเนี่ยมันจึงเป็นการผสมผสานกันนะครับระหว่างสิ่งที่น้องเลี้ยงต้องการจะเรียนและสิ่งที่เราคิดเห็นและเข้าใจแล้วว่าเขาจากพี่เลี้ยงในฝันเนี่ยว่าเขาควรจะเรียนอะไรทั้งสองด้าน And sometimes you need to ask the question, from whom else do they need to learn? แม้กระทั่งบางครั้งพี่เลี้ยงเนี่ยจะต้องถามด้วยเหมือนกันว่านอกจากเราสอนเขาแล้วเนี่ย
น้องเลี้ยงของเราควรจะได้รับการสอนจากใครอื่นอีกบ้างเพื่อจะสร้างชีวิตของเขาได้ดีกว่านี้ Most of the time, mentees need to learn more than what you yourself can give them. จริงๆแล้วเนี่ยมากกว่าส่วนใหญ่นะครับก็พี่เลี้ยงเนี่ยจะต้องมีความรู้มากกว่านะครับแค่ความรู้ที่จะสอนนะครับน้องเลี้ยงเท่านั้น So be open to connecting them to other sources and even other mentors. เราจะต้องเปิดกว้างนะครับที่จะให้น้องเลี้ยงมีโอกาสได้เรียนรู้จากที่อื่นจากสิ่งอื่นแล้วก็จากคนอื่นด้วยเหมือนกันนะเพื่อเขาจะโตขึ้นมากกว่า So this becomes the basis for setting the learning agenda. นี่ก็กลายเป็นสิ่งที่จะนำเรานะในการที่จะเอาไปสร้างนะครับกระบวนการในการเรียนการสอนในการพบปะกับน้องเลี้ยงของเรา And we'll talk about that later, the learning agenda. เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของรายละเอียดนะครับในการเรียนว่าจะเรียนยังไงกันบ้าง So the best practices of getting to know the mentee, first of all, listen carefully. อันนี้ก็เป็นหลักในการที่จะช่วยให้เราได้รู้จักน้องเลี้ยงฝ่ายญาติเรามากขึ้นประการแรกที่สุดก็คือว่าเราต้องฟังเขาอย่างตั้งใจ I'm going to just read a little bit, a couple of points out of my book here. อาจารย์อยากจะขอยกนะครับตัวอย่างบางประการจากหนังสือที่อาจารย์เขียนเอง So listening is an important skill that helps the mentor get to know the mentee. การฟังนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งจะช่วยให้นะครับพี่เลี้ยงเนี่ยได้รู้จักน้องเลี้ยงมากขึ้น We cannot all assume that we are good listeners. เราไม่สามารถนะครับที่จะบอกว่าเราเป็นฟังที่ดีแล้ว But we can all learn to listen better. แต่ว่าเราทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะฟังนะครับให้ดีขึ้นเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นกว่านี้ And part of the art of listening well is to understand how you can be fully present to the mentee. หนึ่งในศิลปะของการฟังนะครับอย่างที่ดีเนี่ยก็คือเราจะต้องพัฒนาตัวเองในการที่จะอยู่ตรงนั้นนะครับจริงๆในขณะที่เขาพูดนะไม่ได้ล่องลอยไปถึงไหนก็ไม่รู้ If you're having a mentoring, you're in a mentoring meeting, you might want to turn off your cell phone. อย่างเช่นในการที่ขณะที่เรากำลังสอนเสริมสร้างน้องเลี้ยงปัญญาเนี่ยเราควรปิดโทรศัพท์เสีย Listen carefully. เพื่อเราจะสามารถฟังเขาได้นะครับอย่างตั้งใจ Listen with your ears. นี่อาจารย์กำลังบอกถึงพวกเรานะครับให้ปิดโทรศัพท์นะเราต้องฟังด้วยหู And listen with your eyes. แล้วก็ฟังด้วยการใช้สายตานะครับมองเขา Because we all have body language. เพราะว่าเราทุกคนรู้จะมีภาษากาย If I come home to my wife, ถ้าผมกลับบ้านไปหาภรรยา I will be coming home. I'll be going home. แน่นอนนะครับต้องกลับไปหาเมียอยู่นะ But if I would come like this, ถ้าผมกลับไปถึงบ้านผมกลับไปถึงผมก็เอามือนะครับกอดอกไว้ I love you, Annie. บอกว่าผมรักคุณนะที่รัก She would hear what I'm saying, ภรรยาผมก็อาจจะได้ยินว่าเขาบอกว่าเขารักฉัน but she would also be looking at my body language. แต่ว่าเธอก็อาจจะมองว่าอารมณ์ว่ารักเนี่ยเป็นแบบนี้เหรอ What happened to him? แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นสงสัยมีปัญหาอะไรไปสอนนักเรียนฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า She would say, "Are you okay, honey?" ที่ถามว่าไปเมืองไทยมาแล้วเนี่ยโอเคไหม She's listening with her eyes. เพราะว่านอกจากฟังด้วยหูใช่ไหมภรรยาก็จะฟังด้วยกันใช้ตามองว่าที่พูดไปเนี่ยมันสอดคล้องกันหรือเปล่า And we also need to listen to the tone of voice. นอกจากฟังด้วยหูนะครับฟังด้วยสายตามองต้องฟังน้ำเสียงอีกด้วย So listen. So this is a part of the art of listening. นี่ก็เป็นศิลปะการฟังว่าต้องพยายามจับให้ได้ว่าเสียงสูงขนาดนี้เสียงแรงขนาดนี้เสียงแกร่งขนาดนี้มันคืออะไร There's also a technique called active listening. Counselors use this. ก็
พวกที่เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาก็จะเรียนรู้จากศิลปะในการฟังนะครับอย่างตั้งใจฟังอย่างแบบอย่างตื่นตัว So when the mentee says something อันนั้นถ้าน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณพูดอะไรไป and you didn't quite understand what they were saying, แล้วเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเราเข้าใจสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า the art of listening well has you restate it for them and say, if I'm hearing you correctly, this is what you said, is that right? That's active listening. ศิลปะในการ ฟังอย่างตั้งใจอย่างสร้างสรรค์เนี่ยก็เราเวลาเขาพูดอะไรแล้วไม่เข้าใจเขามักจะทวนประโยคนั้นว่าเมื่อสักครู่นี้คุณพูดอย่างนี้และคุณหมายความว่าอย่างนี้ใช่หรือไม่อย่างเงี้ยจะย้อนกลับไปแต่ถ้าไม่ฟังเขานี่จะย้อนไม่ได้ Sometimes just simply restating what they said. นะบางครั้งก็แค่ทวนประโยคหรือว่าคำถามที่เขาถามมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อแน่ใจว่าเราได้ยินอย่างชัดเจน Sometimes we need to probe. บางครั้งเราจะต้องเป็นฝ่ายที่นะเข้าหาเขาก่อนหรือว่าออกตัวก่อน Tell me a little bit more about that. เช่นบอกว่าบอกให้ผมเข้าใจนิดหน่อยว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ไหมพยายามเป็นฝ่ายเริ่มก่อน That's all a part of listening carefully. นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งในสิ่งที่การฟังอย่างสร้างสรรค์ Then we also want to ask the right question, ask good questions. ประการที่สองก็ฟังอย่างจะเป็นผู้ฟังที่ดีได้ก็คือว่าต้องถามคำถามนะที่เหมาะแล้วก็ที่ถูกต้องที่สมควรแก่เวลา You can ask questions if they're describing an incident. You can ask what happened. ก็อาจจะถามที่จะเพื่อให้รู้ถึงสถานการณ์บอกว่าอย่างเช่นบอกว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น And then you can ask, so why do you think that happened? แล้วก็ถามประเภทที่ต้องให้เขาตอบอย่าบอกว่าใช่หรือไม่ใช่แต่บอกว่าทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นอะไรจะไม่คุณคิดแบบ Looking for the reasons behind it. แล้วหลังจากที่เขาตอบพยายามมองหาเหตุผลจากคำตอบเบื้องหลังคำตอบของเขา Then how did that make you feel? แล้วบอกว่าแล้วสิ่งนั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร And so on. There's many others but you get the idea. By listening carefully, asking the right questions, you can get to know the mentee better. ก็มีนั่นเป็นกระบวนการในการที่เราจะได้ข้อมูลนะจากน้องเรียนฝ่ายวิญญาณของเราแล้วก็ต้องใช้สิ่งแรกในการพยายามสื่อสารกับน้องเรียนของเรา And the main thing, สิ่งที่เป็นหลักก็คือว่า pay attention. สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือว่าให้ความสนใจใส่ใจในการฟังขณะที่เราฟังเขา So can we say that back to you? Pay attention. บอกว่าใส่ใจในการฟังพูดสิ Very important. นี่สำคัญมาก Focus is on the mentee. ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับต้องจดจ่ออยู่กับน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเรา So, question for reflection. ต่อไปเราจะเป็นคำถามนะครับเพื่อจะสะท้อนถึงการเรียนรู้และการรับฟัง What would you consider the most difficult thing for you to get about getting to know a mentee? คำถามนะครับที่จะสะท้อนของเราในฐานะเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณคือว่าอะไรนะครับจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่ายากที่สุดนะครับในการที่จะทำให้เราเข้าใจน้องเลี้ยงได้ Any ideas? Let's hear from the group. มาฟังหน่อยครับ What, as you engage a mentee, what are some things that you think might be difficult อะไรที่เราคิดว่ามันจะ about getting to know a mentee? มันจะทำให้ From เรา our experience. อะไรที่จะทำให้เราเข้าใจน้องเลี้ยงได้ยากที่สุดมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราจะเข้าใจน้องเลี้ยงได้ยากอะไรครับ อารมณ์ร้อน ไม่ค่อยคุย Mentee doesn't speak much That's right. Yeah. That can ไม่ happen. ค่อยคุยนี่คือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเป็นอะไรนะใครอารมณ์ร้อน ผู้นำเป็นพี่เลี้ยงครับอารมณ์ร้อนแม่บอกว่าเขาฟังพูดไม่จบแล้วก็ตัดบทไปอย่างเงี้ย The mentor doesn't have enough patience to listen เหมือนไม่ค่อยฟังภรรยา Yeah. like his case that he doesn't really listen to his wife well ยุ้ย
เขาบอกไม่หมด the mentee doesn't tell the whole story just Yes, like yes, yes. ใช่ น้องเลี้ยงไม่ค่อยมีเวลาให้ the mentee doesn't have time for the mentor to talk to share to Okay. Yeah. Or the other way. Okay. ต้องไม่ต้องออกมาเป็นน้องเลี้ยงน้องเลี้ยงมีโลกส่วนตัวสูงนะโลกส่วนตัวสูงนี่อะไรแต่เดียวก็ the mentee very yeah he's one world Yeah, they or secret person yeah. Secretive. not very healthy relationship Yeah. a bad relationship Yeah. Yeah. unhealthy relationship ประเด็นครับมีไหมที่พูดมาเนี่ยตรงกับพวกเราหมดเลย So it's not always easy. It sounds easy when we talk about it. เวลาเรียนเนี่ยมันเหมือนว่าจะง่ายนะฮะแป๊บเดียวไปถามเขาตอบแล้วล่ะแต่พอเราไปถามจริงมันไม่ง่ายนะใช่ไหมไปถามจริงนี่ค่ะได้ค่ะใช่แต่จริงไม่ใช่ And so we need to be patient. ดังนั้นเราที่เป็นพี่เลี้ยงจริงจำเป็นจะต้องอดทน Now, one of the qualities of a good mentor is also that they are accessible. It's easy to talk to them. คุณเป็นช่วย Yeah, easy. The mentor must have the ability to listen. That the mentee likes to talk. ก็สิ่งที่ต้องทำคือว่าการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ที่น้องเลี้ยงสามารถเข้าหาเข้าถึงนะครับได้ง่ายนะครับได้สะดวก And coming back to the first point about listening well, is you have to be fully present. ฉะนั้นมาถึงข้อที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงว่าจะฟังเขาให้ดีเนี่ยเราจะต้องอยู่ตรงนั้นกับเขานะฮะใจหูตาทุกอย่างต้องอยู่ตรงนั้นกับเขาไม่ได้อยู่แต่ตัวความที่เราลอยไปนี่นะ If I am a mentee, I'm a mentee, ถ้าอาจารย์เป็นน้องเลี้ยง and I'm talking to my mentor, แล้วอาจารย์คุยกับนะครับพี่เลี้ยง I'm about to share my story, ผมอาจารย์ก็เกือบจะพูดนะเรื่องราวของตัวเองแล้ว and suddenly the mentor is looking over my shoulder, or แล้วก็พี่เลี้ยงก็ไม่ได้มองหน้าอาจารย์แล้วก็ไปมองข้างหลังมองนู่นมองนี่สายตาละจากการมองที่ใบหน้า or he checks the text message on his แล้วก็ phone. พี่เลี้ยงก็นะครับอาจารย์ที่อาจารย์กำลังพูดอยู่พี่เลี้ยงก็กดพูดไปหมายว่าไง If I'm a mentee, ผมฟังอยู่นะครับกดฟังอยู่เนี่ย he doesn't care. I'm not going to share. He doesn't care. I'm not going to แต่ share. ถ้าอย่างนี้อาจารย์บอกว่าผมไม่พูดดีกว่าเพราะไม่เห็นจะสนใจเลยเห็นไหมเป็นไปได้ไงคุณกดบอกว่าฟังอยู่ That's why I say, phone off, out of sight, face down, no notifications. ดังนั้นอาจารย์ที่บอกพวกเราชัดเจนเลยว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่ต้องตั้งอะไรเลยปิดเลยนะปิดดีที่สุดเพราะปิดแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีอะไรมารบกวนคุณเลย Especially at the beginning when you're trying to establish and deepen a relationship. โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพบกันครั้งแรกช่วงแรกๆที่กำลังจะสร้างความสัมพันธ์เนี่ยน้องเลี้ยงอยากรู้ว่าเราสนใจเขาจริงหรือเปล่าเนี่ยสำคัญมาก You're trying to establish trust. เพราะเรากำลังพยายามที่จะนะสร้างให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ Later on, when you get to know one another, and then you don't need to be so particular about those things. But especially at the beginning. อาจารย์ก็บอกว่าช่วงแรกนี่สำคัญมากนะถ้าโทรศัพท์อะไรปิดได้ก็ปิดไปเลยนะครับเพื่อจะแต่ว่าหลังจากที่รู้จักคุ้นเคยกันแล้วไม่เป็นไรนะเรารีบเราจะสร้างรีบจะคุยได้รู้เรื่องอันนั้นไม่เป็นไรที่หลังไม่เป็นไร Yeah. So these are important things and sometimes obstacles to getting to know the mentee. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักนะบางครั้งมันสำคัญมากและอาจจะถ้าเราไม่ระวังอาจจะกลายเป็นอุปสรรคที่จะให้เราไม่สามารถจะรู้จักน้องเลี้ยงได้เต็มที่ Any other points or comments? มีใครจะเสริมตรงนี้หรือว่ามีใครจะมีข้อคิดเห็น
ฮะ พี่เลี้ยง อ๋ออาจารย์ดาวครับอาจารย์ดาว พี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเป็นเพศตรงข้ามกันได้ไหมครับ can we mentor people with the opposite sex That's in the last section we'll talk about. เดี๋ยวเรา Navigating through the challenges. I'll talk about that เดี๋ later. ยวอาจารย์จะพูดถึงตรงนั้นนะแต่หน้าที่คือผ่านมาคือผมเคยคุยกันไปแล้วก็ได้แต่งงานกันทุกคนเลย Actually, every time I teach mentoring, ทุกครั้งที่อาจารย์สอนพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงคือเราไปสร้างอะไรสักคนหนึ่ง definitely that question will come. อันเนี้ยคนก็จะถามว่าต่างเพศกันเนี่ยเลี้ยงดูกันได้ไหมอันเนี้ยทั่วโลกเป็นอย่างนี้ When I was writing my book, ตอนที่อาจารย์เขียนหนังสือนี้ I had forgotten to include something about that. อาจารย์เนี่ยที่หนังสือที่ซื้อไปเนี่ยลืมใส่ส่วนนี้ไป And then, before it went to printing, เพราะฉะนั้นก่อนที่จะส่งไปส่งไปที่สำนักพิมพ์ก่อนที่จะพิมพ์ออกมา I managed to include a section into the book. จริง Yes, I did. โอ้ลืมไปแต่มานึกได้โอ้ยยังไม่เนี่ยไปถามว่าพิมพ์ยังบอกยังจะเลยรีบเขียนเลยนะก็ใส่เข้าไปตัวลงหนังสือเล่มนั้นสมบูรณ์แบบแล้ว Okay. We'll talk about that later, but very good question. ตั้งแต่อาจารย์ดาวถามมาในคำถามนี้ดีที่สุด Okay, let's move forward. มีไหมมีคนจะถามแต่อาจารย์บอกว่าไปเอาแล้วเมื่อกี้บอกว่าให้ฟังนะไม่ฟังเลยโอเคไม่ฟังเลย Be intentional. นะก็เราจะต้องนะครับตั้งใจนะครับเป็นคนที่ตั้งใจ Engaging in a purposeful mentorship. ในการที่จะมีส่วนร่วมนะครับอย่างเต็มที่นะครับในการสร้างชีวิตของคนนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ So I found this cartoon. Maybe you can translate the caption. Who is that a picture of, you think? ข้างบนนั้นคือใครครับโมเสส Okay, Moses. So what is Moses asking God? โมเสสถามพระเจ้าว่าไงครับ You mean I have to mentor too? โมเสสถามพระเจ้าว่าพระองค์หมายความว่านะครับข้าพระองค์จะต้องเป็นพี่เลี้ยงด้วยเหรอมันไม่ตลกเลย So this is the question that busy pastors ask. อันนี้เป็นคำถามที่ศิษย์บาลทั่วไปมักจะถามว่าเราต้องเลี้ยงดูคนอื่นด้วยไหม I have to preach to the people. เราเทศนานี่ไปเยอะแล้ว I have to give direction to my leadership team. นะครับก็สั่งงานให้ทีมนะครับไปทำแล้วก็ดูแลเขาก็เย I อะแล้ว have to manage the conflict in the congregation. ต้องมานะครับจัดการกับความขัดแย้งนะครับในของสมาชิกในโบสถ์นี่ก็เย I อะแล้ว have to visit the sick in the hospital. ก็ต้องไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลอีก And now some pastor from Canada tells us that we also have to mentor. ตอนนี้มีอาจารย์คนหนึ่งหุ่นท้วมมายืนอยู่ตรงนี้แล้วบอกว่านอกจากสิ่งนั้นแล้วคุณยังต้องสร้างชีวิตของใครสักคนหนึ่งอีกด้วยโมเสสเลยถามพระเจ้า Again, I say, if you want to do ministering forward, you have to mentor today. อาจารย์ก็จะยืนยันอยู่ตรงนี้นะครับนั่งยันยืนนอนยันนะครับบอกกับพวกเราว่าถ้าเรายังอยากจะให้งานรับใช้ของเราขับเคลื่อนต่อไปไม่หยุดยั้งไปข้างหน้าเรื่อยๆเราจะต้องสร้างครับชีวิตของเรา It's a good thing Moses mentored Joshua. มันเป็นสิ่งที่นะครับดีเมื่อโมเสสนั้นสร้างชีวิตของโยชูวา Because Moses died before he could go into the promised land. เพราะว่าโมเสสเนี่ยนะได้สิ้นชีวิตเสียนะก่อนที่จะได้เข้าไปในแผ่นดินแห่งพระสัญญา God may have given you a vision, พระเจ้าอาจจะนะครับประทานนิมิตความฝันให้เรา and if the vision is from God, it's probably bigger than you are. ถ้าว่านิมิตนั้นมาจากพระเจ้านะครับนิมิตนั้นจะใหญ่กว่าตัวของเรา And you will need help to fulfill it. และเราก็จะต้องการนะครับ
ที่จะให้มีใครสักคนช่วยเราเพื่อจะทำให้นิมิตมันสำเร็จ And you might die before you see it โอ fulfilled. เคนะครับเราอาจจะตายก่อนที่เราจะเห็นฝันของเรานั้นที่จะสำเร็จสิ่งด้วยซ้ำไปเหมือนโมเสส But the vision can live on in your mentees and in the people that you develop for แต่ leadership. นิมิตนั้นจะไม่ตายไปพร้อมกับเรานิมิตนี้จะสามารถดำเนินต่อไปได้โดยผ่านชีวิตของผู้ที่เราสร้างเขาที่จะทำให้ความฝันนั้นสำเร็จ Now we already talked about this, but it's the matter of time. เราก็ได้พูดถึงตรงนี้นะครับว่ามันเป็นเรื่องนะครับสำคัญนะครับว่าเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ Mentoring takes time. เวลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการสร้างชีวิตของคุณมากนะครับการสร้างชีวิตนั้นต้องอาศัยเวลา So if you are going to mentor, you need to create space in your schedule. ถ้าเราอยากจะสร้างชีวิตใครสักคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนเราจะต้องพยายามหาช่องว่างในตารางเวลาการทำงานของเราเนี่ยให้ได้เพื่อจะลงเวลาการสร้างชีวิตใครสักคนหนึ่งไว้ในนั้น But sometimes you can also continue doing your ministry, but bringing someone that you're mentoring along with you while you do it. หรือไม่นะครับเราก็อาจจะต้องทำอย่างนี้ก็คือว่าทำงานรับใช้ไปแล้วก็ให้ใครสักคนหนึ่งเรียนรู้นะครับไปกับเราทุกคนแห่งสร้างแบบนั้นก็ได้นะครับไปงานที่เราทำเลยแบบนั้นก็ได้ You know my favorite mentoring office? รู้ไหมครับว่าออฟฟิศของผมในการสร้างคนอื่นอยู่ที่ไหน When we're driving along a highway, going a long distance, I make sure somebody's with me. เมื่อผมจะต้องขับรถไปที่ไหนไกลๆเนี่ยผมก็จะหาคนนะครับที่ไปกับผมนะเอาน้องเลี้ยงเนี่ยไม่นั่งไปกับผมเลยมันไกลมากหลายชั่วโมงขับรถ You can talk ขับรถไปก็คุยนะครับก็สร้างชีวิตกันไป and mentor, and many subjects can come up during the journey. ขับรถไปกับนะครับคนที่เราจะสร้างก็มีเรื่องราวมากมายนะที่จะต้องพูดคุยถกกันสร้างชีวิตกันไปตลอดทาง And it's time well spent. นะครับแล้วก็มันก็เป็นการใช้เวลานะครับที่ชาญฉลาดไม่เสียเวลาเปล่า That's how Jesus did it. นั่นก็เป็นสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำกับสาวก They ของพ were ระองค์ going from place to place, and while they were going, they were talking. เมื่อพระองค์กับสาวกเดินนะครับเดินไปตามที่ต่างๆผู้ประกาศก็เดินไปด้วยสอนไปด้วยสั่งสอนไปด้วยพูดคุยไปด้วยแบบนั้น So we can be creative in finding the right time. ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็พยายามหาเวลาที่ดีที่สุด So you find, how much time it will take in your regular ministry schedule. นะครับก็ลองดูว่านะครับเวลาปกติของเราในการทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงเราจะเจียดเวลามาอย่างไรบ้างในการสร้างคน But there's the other question of the duration. How long a season is the mentoring relationship? อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงในการที่จะสร้างชีวิตคนอื่นคือว่าเราต้องคิดว่าเราจะสร้างคนนี้ยาวนานแค่ไหนที่เราจะอยู่กับเขาแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะสร้างชีวิตคนนี้ A formal mentoring relationship is not like a marriage relationship. ความสัมพันธ์ของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนะครับในการสร้างกันเนี่ยไม่เหมือนกับความสัมพันธ์ของสามีภรรยานะซึ่งจะต้องอยู่กันไปจนถึงตายจาก Marriage is till death do us part. ดังนั้นสามีภรรยาเนี่ยแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะความสัมพันธ์จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อฝั่งหนึ่งไหน But a formal mentoring relationship, you can designate a season. แต่ว่าความสัมพันธ์ของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดนะว่าเราจะใช้ช่วงไหนนะครับได้ Now, I've developed a ministry mentoring agreement. I think we talked about it last year. ปีที่แล้วก็นี่เป็นตัวอย่างที่อาจารย์บอกว่าเวลาเราจะเลี้ยงใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีข้อตกลงฝรั่งเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะมีข้อตกลงและเมื่อเขาเซ็นชื่อแล้วก็จะทำตามข้อตกลงนั้นอันนี้ก็เป็นข้อตกลงของการเลี้ยงดู I remember last year we were debating whether it should be written or verbal. ปีที่แล้วเนื่องจากการมาสอนคนไทยก็เลยมีคนถามว่าคนไทยเราเนี่ยเขาชอบเซ็นชื่อหรือตกลงชื่อพูดเอาใช้พูดดังนั้นจะตกลงกันด้วยวาจาหรือจะตกลงกันด้วยการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนี่อันไหนดีกว่ากันสำหรับคนไทยปีนี้เราคุยกัน So we won't go into that debate today. Only to say somehow, whether verbal or written, there should be an agreement. แต่ว่าวันนี้จะไม่ให้เราถกว่าเราควรจะมีทำข้อตกลงสัญญาด้วยการเป็นเพียงวาจาเขียนเนี่ยไม่เอาแต่ว่าไม่ว่าในคดีก็แล้วแต่จะต้องมี
นะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทั้งพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงตกลงกันนะเข้าใจกันชัดเจนว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ด้วยกันชัดเจนทั้งสองฝ่าย It can be as simple as saying, okay, let's meet every week for the next 6 weeks, such and such a day, such and such a time. ยกอย่างเช่นอาจจะเรียบง่ายแต่ก็จริงจังอย่างเช่นบอกว่าพบกันนะทุกวันเสาร์เป็นเวลา6 เดือนจากนี้ไปทุกวันเสาร์คุณจะมาพบกับผมเราจะเจอกันเป็นประจำนี่ก็ได้ Agreed? เห็นด้วยไหมเอาไหมแบบนี้ได้ไหม Okay, ถ้าตกลงกันก็ทำตามนั้นเลย that's an agreement. นี่ก็เป็นข้อตกลงแล้วนะ And so you follow through with that. แล้วจากนั้นก็ทำตามที่ได้ตกลงไว้ So it involved. That's what we mean by being intentional. That means you're not just floating ดังนั้น from one mentoring activity to the other, but you actually have a relationship that is intentional. ดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่เป็นการแบบว่าตั้งใจที่จะทำนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ใช่ว่าคิดจะทำก็ทำคิดจะสร้างก็สร้างคิดจะสอนก็สอนไม่ใช่แต่เป็นจริงจังและตั้งใจ Now, in the mentoring agreement that I've developed here, I have 2 sections, two kinds of learning activity. ในข้อตกลงนะครับของการสร้างชีวิตที่เป็นนักศึกษาอาจารย์ได้แบ่งเป็น2 ส่วนนะครับ One relates to character development. ในการสร้างชีวิตส่วนแรกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาชีวิตและคุณลักษณะชีวิตภายใน And the other section relates to ministry skill development. แล้วก็การพัฒนาอีกด้านหนึ่งของน้องเลี้ยงเนี่ยก็จะไปอยู่ที่การพัฒนาทักษะความสามารถนะครับศักยภาพของเขา Most of the time, the mentee might want to learn something in terms of a ministry skill. หลายครั้งน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณก็จะมาแล้วก็ขอเรียนรู้จากเรานะครับความสามารถทักษะในการรับใช้จากเรา But when the mentor gets to learn the story, the mentor finds, there's an area of character that the mentee might need help with. ดังนั้นแต่ว่าเขามาขอว่าสอนให้ทำอย่างนี้หน่อยแต่ผู้ที่เป็นเลี้ยงฝ่ายวิญญาณก็จะมองได้ว่ายังน่าจะสอนไม่ได้จะต้องมีบางจุดในชีวิตที่ต้องการแก้ไขชีวิตบางอย่างต้องรับการเปลี่ยนนะแล้วก็ So you go on this dual track. เราก็ดำเนินไปตามสิ่งที่เราเห็นว่าน่าจะต้องทำ It's about intentionality. It's about being purposeful. ฉะนั้นมันจึงเกี่ยวข้องกับการความตั้งใจและการมีวัตถุประสงค์ในทุกสิ่งที่เราทำกับน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเรา Then, I'm going to. So we want to be purposeful in our mentoring. เราจำเป็นจะต้องนะครับสร้างชีวิตของน้องเลี้ยงอย่างมีวัตถุประสงค์ A mentoring time is not just to have a feel-good time, but there has to be a focus to it. คือการพบปะของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่มาลันล่านะครับแล้วก็คุยกันสนุกสนานและรู้สึกดีกลับไปแต่มันต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการพบปะกันแต่ละครั้งนะครับของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง But it should also feel good. แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามาเคร่งเครียดกันนะคือมีความเป็นกันเองรู้สึกดีนะครับสนุกสนานแต่ยังมีวัตถุประสงค์ทำให้วัตถุประสงค์ของการพบปะครั้งนั้นเนี่ยสำเร็จกัน So you make a plan. ดังนั้นเราจึงต้องวางแผน And identify the learning goals. แล้วก็พยายามที่จะเขียนนะครับออกมาหรือว่ารู้ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้แต่ละครั้งคืออะไร Now, I've also developed a mentoring agenda process worksheet. ก็อาจารย์ก็ยังได้คิดอันนี้ขึ้นมานะครับก็คือว่าตารางนะครับการเลี้ยงดูนะครับตารางการเลี้ยงดูกระบวนการในการเลี้ยงดูว่าเราจะสอนอะไรนะครับสอนเมื่อไร If you go to ministeringforward.com, อันนี้ก็จะให้
ให้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก There are some downloadable resources. อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเว็บไซต์ของอาจารย์เองนะครับ ministeringforward.com ก็ไปหาตรงนี้แล้วก็จะได้รายละเอียดนะครับรายละเอียดของ You can get this ของชีวิตเนี้ย mentoring agenda process worksheet, and you can also get the mentoring agreement. ก็นั่นก็จะได้ทั้งข้อตกลงที่ต้องเซ็นเป็นรายลักษณ์อักษรว่าเราจะพบกันเท่าไหร่แล้วก็ชีตอันนี้ด้วยนะซึ่งเราก็จะเอามาเติมแปลออกมาแล้วก็มาเติมแล้วก็เอานำไปใช้ได้ Before I continue, there's one thing I wanted to address. That I sometimes get the question, what is the relationship between mentoring, Christian ministry mentoring, and disciple making? ก่อนที่อาจารย์จะไปต่อไปก็อยากจะแยกให้เราเห็นความแตกต่างตรงนี้นะครับว่าอะไรคือความแตกต่างกันระหว่างการเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณและก็การสร้างสาวก So disciple making happens when the person becomes saved. การสร้างสาวกเนี่ยเริ่มต้นเมื่อคนคนหนึ่งต้อนรับพระเยซูคริสต์และก็ได้รับความรอด And in your church you probably have a way to train a new Christian how to grow in the Lord and grow in character. ในคริสตจักรเนี่ยเราก็จะมีวิธีในการที่จะทำให้ผู้เชื่อใหม่เนี่ยกลับกลายมาเป็นสาวกด้วยการมีบทเรียนที่จะพัฒนาบุคลิกภาพชีวิตฝ่ายวิญญาณข้างในเขาให้เติบโตขึ้น That in a way it's mentoring. แล้วก็ในอย่างเดียวกันนะครับในวิธีการของการ Sometimes people call it mentoring, Christian mentoring. ในลักษณะแบบนี้ของการสร้างสาวกเนี่ยบางครั้งก็มันมีความคล้ายคลึงกับการเป็นส่วนของการสร้างชีวิตของน้องเลี้ยงของเราเหมือนกัน But when we talk about Christian ministry mentoring, we are adding another component. แต่ในการเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณหรือสร้างชีวิตของคนอีกคนหนึ่งนะครับนั่นน่ะไม่ใช่แค่การสร้างสาวก And this relates มัน to มีส่วนนั้นด้วยแต่ว่าการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณจะเพิ่มส่วนอี this ก relates to ministry ก็ skills. คือจะสอนให้คนนั้นนะมีทักษะความชำนาญมีความสามารถในการไปรับใช้ความมีของรับใช้ได้ But discipleship continues even when you train in ministry skills. คือถ้าอันนี้อันเดียวนะคือการสร้างสาวกนะในสาวกรักพระเจ้าแล้วต้อนรับพระองค์แล้วนะติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ยโอเคแต่สร้างชีวิตคนอื่นให้เติบโตขึ้นเนี่ยมันจะบวกสอนเขาให้รู้จักใช้ของประทานรับใช้ยังไงรับใช้ดีขึ้นทำยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าการสร้างสาวกเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปนะครับในกระบวนการของการเป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงด้วย The discipleship is the character development agenda in the total mentoring agenda. The discipleship is the character development agenda in the mentoring. ก็การสร้างสาวกเนี่ยเป็นส่วนแรกนะครับของการพัฒนาบุคลิกภาพของน้องเลี้ยงของเรานะครับในส่วนของการสร้างนะครับชีวิตของผู้ที่เราจะสร้างเขา So, to determine the learning objective of the mentee, we start with the mentoring agenda, what the mentee wants to learn, and which are the learning needs of the mentee. ก็พูดถึงไหนแล้วเนี่ยเพื่อจะกำหนดนะครับวัตถุประสงค์ของการสร้างน้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับเราจะต้องมีนะครับรายละเอียดนะเกี่ยวกับว่าน้องเลี้ยงจะเรียนควรจะต้องเรียนอะไรนะครับกระบวนการในการเรียนรู้ของน้องเลี้ยงเนี่ยคืออะไรแล้วก็กำหนดลงไป And then there's the critical growth pathways, the unique learning needs of the mentee, how the mentee will learn, and the guidance of the mentor. แนวทางในการสอนเขาให้เติบโตนะครับกระบวนการแนวทางเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเขาจะเรียนยังไงนะครับเราจะออกแบบการเรียนยังไงให้กับเขาการของการสอนนะครับการสร้างชีวิตว่า
เราจะมีกี่ขั้นตอนในการที่จะสร้างชีวิตของเขา So when we're talking about mentoring and being intentional, the main idea is you want to have a plan and a sense of process. เช่นเวลาเราพูดถึงการสร้างชีวิตของคนอื่นพี่น้องเลี้ยงเนี่ยอย่างมีวัตถุประสงค์เนี่ยมันจึงจำเป็นต้องมีการวางแผนนะครับและมีเรื่องของความก้าวหน้าที่มันสามารถจะวัดได้นะครับในกระบวนการที่เราออกแบบนั้น Okay. I wonder if we should go into groups or why don't we just ask the group as a whole? เราจะไม่แบ่งกลุ่มละเพราะเวลาของเราแรกเข้ามา As we've been talking, อย่างที่เราได้รับการสอนมานะครับ2-3 วันเนี่ย you are picturing yourself, you're seeing yourself as a mentor. เราก็กำลังมองเห็นตัวเราในการเป็นพี่เลี้ยงนะครับตอนนี้ So what would you need to do อะไรคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำ to accommodate a mentoring relationship in your schedule? Now maybe some of you are already mentoring somebody. เราต้องทำยังไงนะถึงจะทำในการที่จะออกแบบหรือในการที่จะนะครับทำให้วิธีการหรือรายการในการที่เราจะสอนคนอื่นในรูปแบบของเราเนี่ยเราต้องมีอะไรในนั้นบ้าง Any thoughts? Any ideas? ควรมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างอยู่ในเส้นห What น้า comes to your mind? เราอยากจะใส่อะไรลงไปในรายการที่เราจะสอนน้องเรียนของเราบ้าง เชื่อ ความเชื่อ teaching about faith teaching the mentee about faith faith Question or put it in the agenda. yeah. Now what do you need to accommodate? What do you need to maybe not understanding? What do you need to do so that you can have a mentoring relationship in your schedule? Like this is now the mentor trying to find time. Yeah, what? So a mentoring relationship is an intentional, purposeful relationship. So you need to create space in your schedule. So how do you do that? อาจารย์กำลังจะถามว่าทำยังไงเราจึงจะสามารถมีจัดเวลานะครับให้กับการเลี้ยงดูคนอื่นในตารางเวลาของเราที่มันมีอยู่แล้วทำยังไงถึงจะมีอันนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งให้อยู่ในการทำงานของเราทำยังไงครับ For some it might be easier than others. แล้วเราบางคนอาจจะง่ายกว่าเพราะว่าเรามีเวลาเยอะแต่บางคนเวลาเต็มแล้วเนี่ยแต่เห็นว่าการสร้างชีวิตเนี่ยมันสำคัญทำยังไงถึงจะให้มันมีได้ทำยังไง Set the time. Trying to set the time. Set the time, yeah. จัดเวลาให้โดยผู้จะ prioritize Prioritize. ก็จัดระดับความสำคัญในที่ไม่สำคัญตัดออกไปนะเลิกทำเพื่อจะมีเวลาทำสิ่งสำคัญมากขึ้นโอเคอะไรครับบนถนนจัดเวลา set the time prioritize things and อะไรอีกครับที่ฐาน pray Pray, yeah, of course. อธิษฐานนั่นเล็กอันนั้นยังไม่ใช่เขาพยายามถามว่าจะหาเวลานะครับให้มีการที่ซึ่งเราจะสามารถทำหน้าที่การเป็นพี่เลี้ยงได้ยังไงในตารางเวลาของเราที่มันแน่นอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงอาจารย์ชี้ว่าอะไรนะลดกิจกรรมบางอย่างลด you have to stop doing some not really important thing Yeah. ลดทำอย่างบางอย่างนะครับแต่เดินนี่ต้องเดินอยู่นะอาจารย์เจ็บมาก็ทำด้วยยังไม่ใช่
or you have to know the mentee schedule Yes. Right. รู้ว่าเขาคนนี้เราว่างเขาไม่ว่างแค่อันนี้ก็ดีฮะประชุมไม่น้อยลงใช่ไหมครับวันนี้พูดถึงโบสถ์สาวยังเชียงใหม่ใช่ไหม Is that you have to have less meetings less meetings Less meetings. Oh. board meetings Yeah. boring Less board meetings. less boring board meetings ครับฮะข้าพเจ้าถามว่าอะไรภาระใจยังน่าจะยังไม่ใช่ พี่น้องไปกันพี่น้องไปนั่นแหละไปก่อน It's just to do a survey of the mentee schedule Yeah. and see the mentee's need trying to align your schedule and the mentee's schedule So, yeah, depending on the mentee you're working with, some mentees will need more time, some will need less time. ขึ้นอยู่กับว่า ตอนนี้ยังไม่ตื่น น้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณที่จะสร้างเนี่ยเขาต้องการเวลามากหรือว่าเวลาน้อย We need to be creative. แต่ว่าเราจะต้องเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์ได้ If you're very busy, ถ้าเราอ่ะค่อนข้างยุ่ง but sometimes you can have a very good mentoring relationship, even meeting only once a month. คืออาจารย์กำลังบอกว่าความถี่ในการพบกันเนี่ยยังไม่เท่ากับนะเท่าหรือไม่เท่าได้แต่ยังไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพครับของการพบกันแต่ละครั้งดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านเป็นคนที่มีเวลาน้อยพี่น้องเลี้ยงก็น้อยท่านก็น้อยเนี่ยพบกันเดือนละ1 ครั้งก็ได้ไม่ต้องทุกวันอังคารแต่คุณภาพที่พบกันถ้าดีก็ยังถือว่าใช้ได้ But use that time wisely. ก็ใช้เวลาที่พบกันที่เดือนละครั้งอย่างชาญฉลาดอย่างเกิดผล There's also the question of how many mentees can I have? แล้วก็มันก็ยังจะมีตัวแปรตรงนี้มาเป็นตัวแปรที่ต้องคำนึงถึงว่าเรามีน้องเลี้ยงเนี่ยเยอะขนาดไหนด้วยนะเพราะว่าเวลาเราเยอะมาก And if you schedule yourself, you can have several. นั้นเราจัดตารางเวลาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีจำนวนหนึ่งนะแต่มีมากแต่ไม่ต้องแบ่งเวลาให้ได้ And sometimes, depending on your ministry context, sometimes so you can have mentees in a group. Sometimes you meet them as a group, and sometimes you meet them one-on-one. คือเราคงไม่ได้เลี้ยงกันไปตลอดชีวิตนะแต่ในชีวิตของเราเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เลี้ยงดูคนจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นระยะไปนั้นบางครั้งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่างานที่เราทำเนี่ยคืออะไรบางครั้งเราเลี้ยงดูเป็นกลุ่มแต่บางครั้งเราเลี้ยงดูเป็น1 ต่อ 1 Then sometimes they will be able to mentor each other. หรือบางครั้งเราก็อาจถ้าเป็นกลุ่มก็อาจจะให้พวกเขามีโอกาสที่จะขัดเกลาซึ่งกันและกันบ้างก็เป็นวิธีที่เราทำได้ That's peer mentoring. นั่นเราเรียกว่าเพื่อนรับเพื่อนนะก็เพื่อนช่วยกันสร้างชีวิตกันอะไรกัน And group mentoring. So there's many different ways to create the space for mentoring. แล้วก็จะมีหลายวิธีในการที่จะสร้างชีวิตนะโดยวิธีต่างๆที่อาจารย์ได้นำเสนอไปแล้ว Any questions on this area? มีคำถามไหมในเรื่องของการจัดเวลาหาเวลาในการสร้างคนอื่นได้อย่างไรมีไหม ว่าหลายครั้งเราเท่าที่อาจารย์สอนมาคือเมนที่เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราจะต้องพร้อมที่จะฟังในเวลาที่เขาพร้อมที่จะพูดแต่หลายครั้งเวลาที่เขาพร้อมที่จะพูดเราไม่พร้อมที่จะฟังเราอาจจะยุ่งหรืออะไรก็ตามแต่ในขณะที่พอเวลาเรามีเวลาพร้อมที่จะฟังเขาแล้วเขาไม่อยากพูดอีกแล้วหรือเขาไม่อยากให้ So it's a matter of time between the mentor and mentee. Yeah. Okay. There's a time that the mentor is ready to listen, and the mentee is not ready to tell or to come. Yeah. Sometimes the mentee is ready. The mentor is not ready. Yeah. It's not a matter of
Well, that's why you need an agreement of อาจารย์ก็เลยบอกว่าข้อตกลงที่ต้องเขียนไว้นั่นนะว่าจะพบกันทุกวันอังคารกี่โมงถึงกี่โมงด้วยการเขียนที่ว่าอาจารย์นั่นจะช่วยนะเพราะนั่นน่ะเพราะไม่พร้อมก็ต้องมานะแล้วก็จะต้องเจอกันแล้ว that's แต่ถ้าไม่มีข้อตกลงนะมันก็จะน่าจะแบบนะไม่ราบรื่นนะขึ้นลงเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มานะไม่ว่าถ้าอาจารย์วันนี้พรุ่งนี้ว่างอาจารย์ไม่ว่างก็ทั้งปีไม่เคยเจอเลยไม่ว่า แล้วถ้าน้องเล็กไม่ทำตามข้อตกลงถ้าเรามีข้อตกลงก็จริงแต่ถึงเวลาแล้วเขาทำไม่ได้ตามข้อตกลงเช่นมาไม่ได้เขาทำไม่ได้ใช่ไหมให้เขาไปอยู่ชลบุรี If you already have agreement, you sign the agreement, but still, the binti cannot, follow the agreement. Yeah, that can be a challenge. นั่นก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะท้าทายเหมือนกันครับคือตกลงกันแล้วแต่ไม่มาเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่บุญพี่เลี้ยงไม่มานะน้องเลี้ยงไม่มาทำยังไง You can have patience for a while, but eventually you might need to just let it go. อาจารย์บอกว่าถ้ามีน้องเลี้ยงแบบนัดแล้วตกลงไปมั่นหมอนทุกอย่างดีนะนัดมานะจะเลี้ยงนะครับเบอร์เกอร์คิงทุกครั้งอย่างเงี้ยพิซซ่ายังไม่มาอีกเนี่ยอาจารย์ว่าให้อดทนกับเขาสักพักหนึ่งแต่ถ้าขนาดนี้แล้วยังไม่เอาก็บอกเขาว่าไป Don't waste your time. ก็อย่าไปเสียเวลาเพราะมันไม่ได้นะขนาดตกลงขนาดเอาใจขนาดนี้ยังไม่ได้เนี่ยคือไม่ต้องเป็นผู้นำนะปล่อยเขาไปอยู่วัดที่ไหนกัน ขันโตก อยู่ชลบุรี ชลบุรีก็ไม่เอาก็ขนาดนี้ชลบุรีก็ไม่เอาบางที่บทสร้างสรรค์อาจจะเอาก็ได้โอเคครับคำถามนะ แล้วถ้าสมมติว่ามีข้อตกลงแล้วต้องเลี้ยงมาตรงเวลาแต่ว่าพี่เลี้ยงเนี่ยงานที่สำคัญกว่าแค่ทุกครั้งเลย แค่ทุกครั้งพี่เลี้ยงวันนั้นเป็นคนบาปเนี่ยอันนี้ไม่อยากถามถามเขาอายเขาทำไมพี่เลี้ยงไม่ได้สิใช่ไหม มันเป็นยิงแบบนั้นมันเป็นยิง พี่เลี้ยงคนนั้นอยู่ชลบุรีหรือเปล่า ประชุมเยอะพี่เลี้ยงอยู่ชลบุรี คือไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอาไม่เอาเลย Now, I told you the story of Elijah and Elisha. อาจารย์ได้เล่าเรื่องเอลียากับเอลิชาแล้ว Elijah even tried to push Elisha away. เอลียาเนี่ยไม่อยากให้เอลิชาอยู่ใกล้นะกลัวเหลือเกินเนี่ยตามมาอยู่เนี่ยนะ Who owns the learning? ใครเป็นคนควบคุมการเรียนรู้ Who's the one with the need? นะใครเป็นคนที่ต้องการอยากเรียนรู้ใครนะเอลิชา But that doesn't give us an excuse as mentor to not be faithful. แต่ว่าความอยากเรียนรู้เนี่ยที่ชัยถามเนี่ยความอยากเรียนรู้ของผู้ที่อยากรับการสร้างเนี่ยมันเยอะมากนะก็ไม่ได้หมายความว่านั่นเป็นข้อแก้ตัวนะครับสำหรับผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงว่าคุณจะไม่ต้องซื่อสัตย์แล้วแต่เขาเราเองก็ต้องซื่อสัตย์ด้วย So, yeah, these things are challenges sometimes. บางครั้งเรื่องนี้แต่น่าจะมีน้อยนะพี่เลี้ยงแบบขี้เกียจขนาดนี้ Because we are people. เพราะว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดา We're all human. ก็บางครั้งพี่เลี้ยงผมว่าอาจจะมาไม่ได้แต่ใช้คำว่าแทบทุกครั้งอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ไหวนะ I think one thing we want when I teach, sometimes I teach mentees who are looking for mentors. เป็นการสอนมาครับผมสอนนะครับถึงลูกเลี้ยงไม่ลูกเลี้ยงน้องเลี้ยงที่มองหาพี่เลี้ยง I tell them, don't expect your mentor to be perfect. ผมก็บอกว่าเราเป็นน้องเลี้ยงเนี่ยก็อย่าไปคิดว่า
พี่เลี้ยงเราเนี่ยเพอร์เฟกต์หมดไม่เคยทำผิดเลยไม่เคยตรงไม่ตรงเวลาเลยอาจจะเยอะไปนะ 100% ตรงเวลา Take the good that you can, จะบอกว่าเอาละตกลงเป็นมันเหมาะว่าจะสร้างชีวิตกันแล้วนี่พูดไอ้สอนน้องเลี้ยงเขาบอกว่า and เอาหาได้คือเรียนรู้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วกันที่ไม่ดีก็ทิ้งไป leave the rest. ที่ไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ Ultimately, the main mentor is the Holy Spirit. เพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้ที่จะสร้างเรานะครับมากที่สุดก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ We'll talk about that in a few minutes here. เดี๋ยวสักครู่จะคุยถึง So, mentoring like Jesus and Paul. ก็นะครับจงเป็นพี่เลี้ยงนะครับเลี้ยงเดียวคนอื่นอย่างเช่นที่เปาโลและพระเยซูทรงเป็น Usually, I start talking about the biblical mentoring foundation, but here I put it more closer to the end. โอเคแล้วผมก็จะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงการพ่อก็มีนะครับที่สนับสนุนนะครับการสร้างชีวิตนะครับโดยยกข้อความดีแต่ตอนนี้ข้ามมามาในตอนที่ใกล้จะจบละ Because it will help to fill out our full understanding of how we should be mentors. มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจถึงว่าเราจะสามารถเป็นพี่เลี้ยงอย่างเต็มนะรูปแบบได้อย่างไร Jesus had a mentoring model that was a developing friendship model that fully empowers and releases. พระเยซูคริสต์ทรงมีรูปแบบในการเลี้ยงดูนะครับที่พิเศษคือพระองค์ได้พัฒนานะครับมิตรภาพหรือความเป็นเพื่อนรูปแบบของการสร้างชีวิตแบบเป็นเพื่อนเนี่ยนะครับซึ่งมีพลังมากนะครับในการที่จะเสริมให้สาวกมีพลังและก็ปลดปล่อยพวกเขาออกไปสู่การรับใช้ได้ And Paul had what I call a benevolent parenting model that is sacrificial, disciplinary, nurturing, and transparent. พระเยซูเนี่ยสอนสาวกแบบเป็นมิตรสหายแต่เปาโลเนี่ยสอนลูกแกะเป็นแบบนะพ่อสอนลูกนะมีข้อกำหนดมีวินัยนะครับแล้วก็เลี้ยงดูนะครับอย่างโปร่งใสนะเปาโลสอนอีกแบบหนึ่ง So let's talk about Jesus as mentor of the apostles for a moment. เรามาดูรูปแบบการเป็นพี่เลี้ยงของพระเยซูนะครับซึ่งดำเนินชีวิตนะครับอยู่กับสาวกกินด้วยกันนอนด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนกันไป Jesus intentionally selected those he was only would associate in a learning relationship. พระเยซูเนี่ยทรงตั้งพระทัยนะครับเลือกสรรอย่างเจาะจงนะครับคนเหล่านั้นผู้ซึ่งปรารถนาที่จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพระองค์ในการเรียนรู้นะครับโดยผ่านความสัมพันธ์ So we learn about an intentional mentoring relationship actually from Jesus. He knew he wanted these 12 that he would spend time with them and he would send them out to preach and to cast out demons. ฉะนั้นพระเยซูเราเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างนะครับชีวิตของคนอื่นอย่างตั้งใจนะครับโดยผ่านชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เลือกสรรสาวกนะโดยมีวัตถุประสงค์ในการเลือกสรรโดยจะสั่งสอนพวกเขาอบรมเลี้ยงดูและจะส่งพวกเขาออกไปประกาศนะครับรักษาโรคแล้วก็ขับผีออก So in the Jewish culture of Jesus' time, there was already a model in place. There were the rabbis who had disciples following them. ในสมัยที่พระเยซูทรงดำเนินพระชนม์อยู่ในโลกนี้นั้นนะครับการเลี้ยงดูนะครับพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยก็มีอยู่ในบริบทของกลุ่มของผู้ที่มีความรู้ในด้านพระคัมภีร์ซึ่งเรียกว่ารับบีเนี่ยนะครับคนเหล่านี้ก็จะมีสาวกเหมือนกันในการติดตามพวกเขา So Jesus was not introducing something new, but he took it and purified it and strengthened it as he was teaching his disciples. การที่พระเยซูมีสาวกเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกนะแม้แต่ยอห์นก็มีสาวกแต่ว่าพระเยซูได้ทรงนำวิธีการในการเลี้ยงดูแบบที่มีอยู่แล้วในเวลานั้นเนี่ยมาปรับนะมาเพิ่มเติมอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไปแล้วนำตรงนั้นมาเป็นรูปแบบที่พิเศษของแบบที่เป็นแบบฉบับของพระองค์ในการสอนนะครับในการเลี้ยงดูคน So Jesus intentionally, as I said, selected those with whom he would associate in a learning relationship, and we see this in John chapter 15, verse 15. และการสอนนะครับแบบนะฮะ
ผ่านความสัมพันธ์นะครับแล้วก็โดยผ่านการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยนะฮะปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ5เราจะดูความสัมพันธ์ของพระเยซูกับสาวกนะครับว่าเมนเทอร์กับเมนทีเนี่ยเป็นยังไงบ้างยอห์นบทที่15ข้อ15 Does someone have a Thai Bible to read that? John 15:15. อาจารย์จูอ่านเสียงดังหน่อย No longer do I call you servants, for the servant does not know what his master is doing, but I have called you friends. For all that I have learned from my Father, I have made known to you. เราจะไม่เรียกท่านว่าบ่าวอีกต่อไป เราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีกต่อไปเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไรแต่เราจะเรียกท่านว่าวิสาเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาเราสำแดงแก่พวกท่านแล้วแล้วเราใช้ใหม่ครับ So, the lesson for the mentor from this ทั้งบทเรียนสำหรับผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับจากตรงนี้ is that the mentor needs to prayerfully select those mentees that you have time to help, and then watch them grow. พี่เลี้ยงที่จำเป็นจะต้องนะครับอธิษฐานใช้เวลาอธิษฐานรายการที่จะเลือกสรรกลุ่มคนที่เราจะสร้างเนี่ยนะครับอย่างตั้งใจในการเพื่อจะได้ใช้ชีวิตและก็ใช้เวลาในการปลูกฝังเลี้ยงดูชีวิตของเขา So the lesson we learn is that Jesus placed limitations on those he would spend more time with. แล้วบทเรียนที่เราเรียนรู้ก็คือว่าพระเยซูใช้เวลากับกลุ่มคนนะครับที่ไม่มากนะครับที่จำกัดที่เฉพาะที่พระองค์เลือกสรรมา And before choosing them, the Bible tells us that he went up to the mountain to pray, and after prayer, he selected them. พระเยซูพระบิดาบอกว่าพระเยซูได้ทรงก่อนที่จะเลือกสาวกเลือกน้องเลี้ยงที่จะสานต่อเนี่ยพระองค์ได้อธิษฐานบนภูเขานะครับอธิษฐานอย่างจริงจังขอการทรงนำเสร็จแล้วถึงจะลงมาเลือกสาวกทั้ง12คนอย่างเฉพาะเจาะจง And the lesson for the mentee from this is that as the disciples were willing to engage in a learning relationship, so the mentee also needs to be willing to have this learning relationship. บทเรียนสำหรับพี่เลี้ยงคือต้องอธิษฐานเลือกสรรอย่างมีวัตถุประสงค์บทเรียนสำหรับน้องเลี้ยงก็คือว่าต้องมีความตั้งใจนะครับในการที่จะรับการสร้างนะครับในขณะเพราะว่าพี่เลี้ยงเองก็พร้อมที่จะทุ่มเทเวลาในการสร้าง So before we continue on this, we will take a coffee break. ก่อนที่เราจะไปต่ออาจารย์จะให้เราเบรกเพราะบางคนนั้นนะครับจิตใจก็พร้อมอยู่กายอ่อนกำลังมาก In 15 minutes we come back. แล้วก็อีก15 นาที